บนโซเชียลมีคำแนะนำกันต่อๆมาบอกว่าถ้าเจอคนที่กำลังมีอาการชักให้รีบเอาช้อนยัดปากเพื่อช่วยชีวิตเพราะเขากำลังอาจจะกัดลิ้นแล้วตายได้ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยาครับถ้าเจอคนชักหาอะไรยัดปากเลยจริงไหมครับอันนี้ไม่จริงนะครับไม่จำเป็นต้องเอาอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นไปงัดปากเพื่อที่จะป้องกันการกัดลิ้นครับแล้วเขาจะไม่เสี่ยงเสียชีวิตเพราะกัดลิ้นตัวเองเหรอครับเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเรายังรู้ตัวดีความเจ็บปวดเนี่ยมันมากเกินกว่าที่เราจะกัดจนขาดได้หรือถ้ากัดขาก็จะไม่ตายยกเว้นว่ากัดแล้วมีเลือดออกเยอะมากๆจริงๆเส้นเลือดที่ลิ้นจะเป็นเส้นเลือดค่อนข้างเล็กต้องใช้เวลานานซึ่งคนไข้มักจะทนไม่ได้ส่วนคนไข้ที่ชักเวลากัดลิ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะกัดทางด้านข้างเนื่องจากเวลาชักเนี่ยลิ้นจะหดเข้าไปด้านในเรารับอิทธิพลหนังจีนค่อนข้างเยอะเวลาหนังจีนจะฆ่าตัวตายจะกัดลิ้นฆ่าตัวตายเขาก็จะกลัวว่าจะตายเหมือนในหนังจีนหรือเปล่าซึ่งอันนี้ไม่จริงยังไม่มีคนไข้ลมชักคนไหนกัดลิ้นและเสียชีวิตเลยครับจริงๆเวลาคนไข้ชักเนี่ยนะครับ 2-3 นาทีคนไข้ก็จะหยุดชักด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรยัดเลยการช่วยที่ดีที่สุดก็คือการไม่ช่วยไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กดแค่ดูแลให้เขาชักแบบปลอดภัยชักอย่างปลอดภัยยังไงนะครับถ้าเขาชักแล้วจะล้มศีรษะฟาดชักกลางถนนอาจจะถูกรถเฉี่ยวชนได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างเขาแค่นั้นก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตะแคงตัวถ้าเขามีเสมหะมีน้ำลายก็จะไหลออกมาได้เองแล้วการหาอะไรใส่ปากคนที่กำลังชักนี่มีผลเสียไหมครับถ้าเราเอาช้อนให้กัดส่วนใหญ่ช้อนมันจะไม่หักแต่ว่าฟันจะหักได้เวลาคนไข้ชักเกร็งแล้วกัดเนี่ยจะกัดค่อนข้างแรงบางครั้งเนี่ยจะทำให้ชิ้นส่วนหักหรือหลุดหรือถ้าฟันหลุดฟันหักไปในทางเดินหายใจแล้วก็อุดทางเดินหายใจทำให้คนไข้เสียชีวิตได้อาการชักนั้นสาเหตุจริงๆเกิดจากความผิดปกติของสมองอาการชักเนี่ยบ่งบอกว่ามีการทำงานที่ผิดปกติของสมองไม่ว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกหรือความพิการตั้งแต่กำเนิดหรือมีการติดเชื้อในสมองวิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องตรวจหาสาเหตุโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและสมองอากาศร้อนนี่ทำให้ชักไหมครับส่วนใหญ่อากาศร้อนจะไม่ได้ทำให้ชักแต่อาจจะทำให้คนไข้ที่เป็นโรคลมชักมีอาการชักกำเริบได้และคนที่มีอาการชักควรจะพบแพทย์นะครับหาเหตุและรักษาไม่เช่นนั้นจะเป็นโรคลมชักได้ถ้าชักเพียงแค่ครั้งเดียวและมีสาเหตุกระตุ้นชัดเจนอันนี้ไม่ถือเป็นโรคลมชักซึ่งถ้าเรารักษาสาเหตุคนไข้ก็จะไม่กลายเป็นโรคลมชักแต่ถ้าสมมติว่าคนไข้มีอาการชักครั้งที่2ครั้งที่3โดยที่ไม่มีเหตุกระตุ้นชัดเจนกลุ่มนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นโรคลมชักครับหายได้นะครับปัจจุบันหายด้วยการทานยาหรือถ้าสมมติว่าทานยาแล้วไม่ได้ผลเราก็จะประเมินรักษาด้วยการให้การผ่าตัดได้โรคลมชักเป็นโรคไม่ติดต่อนะครับดังนั้นสรุปแล้ววิธีที่ถูกต้องในการช่วยคนที่มีอาการชักนี่เป็นยังไงครับเมื่อเจอคนไข้ที่มีอาการชักนะครับไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กดไม่ทั้งหมดชักจะหยุดเองแค่ดูแลให้ปลอดภัยทุกอาการผิดปกตินอกจากดูแลอย่างถูกวิธีต้องรีบหาเหตุเพื่อแก้ไขด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าไม่แน่อย่าแชร์ต่อตรวจสอบให้ดีก่อนส่งนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และCaltech Techron